ในเดือนสิงหาคมปี 1945 ญี่ปุ่นไม่ได้เพียงแค่แพ้สงคราม แต่มันคือการพังทลายของทั้งประเทศ เมืองใหญ่อย่างโตเกียว โอซาก้า และโยโกฮาม่าถูกทิ้งระเบิดจนเหลือเพียงซากปรักหักพัง ฮิโรชิมะและนางาซากิกลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังทำลายล้างระดับที่มนุษย์ไม่เคยเห็นมาก่อน โรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมากถูกทำลาย ระบบคมนาคมหยุดชะงัก เงินเฟ้อรุนแรง อาหารขาดแคลน และประชาชนหลายล้านคนไร้ที่อยู่อาศัย ญี่ปุ่นในเวลานั้นไม่ใช่แค่ประเทศที่กำลังจะฟื้นตัว แต่คือประเทศที่แทบไม่เหลือพื้นฐานสำหรับการเริ่มต้นใหม่เลยด้วยซ้ำคำถามจึงไม่ใช่แค่ว่าญี่ปุ่นเติบโตได้อย่างไร แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ได้ยังไงในสภาพที่ดูเหมือนไม่เหลืออะไรเลย หลังการยอมแพ้ญี่ปุ่นถูกยึดครองโดยฝ่ายสัมพันธมิตรภายใต้การนำของดักลาส แมคอาร์เธอร์การยึดครองครั้งนี้แตกต่างจากการลงโทษแบบที่เยอรมนีเผชิญในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสหรัฐไม่ได้ต้องการทำให้ญี่ปุ่นอ่อนแอถาวรแต่ต้องการเปลี่ยนญี่ปุ่นให้กลายเป็นพันธมิตรที่มั่นคงในเอเชียตะวันออกเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ถูกประกาศใช้ในปี 1947 โดยลดบทบาทจักรพรรดิให้เหลือเพียงเชิงสัญลักษณ์และที่สำคัญคือมาตรา 9 ที่จำกัดการมีกองกำลังทหารญี่ปุ่นจึงไม่สามารถกลับไปสู่เส้นทางจักรวรรดินิยมแบบเดิมได้อีกในเชิงเศรษฐกิจมีการปฏิรูปที่ดินครั้งใหญ่ที่ทำลายอำนาจของเจ้าที่ดินรายใหญ่กระจายกรรมสิทธิ์ให้เกษตรกรรายย่อยส่งผลให้ชนบทมีฐานะมั่นคงขึ้นและกำลังซื้อกระจายตัวกว้างขึ้นโครงสร้างสังคมแบบเก่าถูกสั่นคลอนและสิ่งนี้กลายเป็นรากฐานใหม่ของระบบเศรษฐกิจหลังสงครามแต่การปฏิรูปภายในเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอสิ่งที่เร่งเครื่องยนต์เศรษฐกิจให้เริ่มทำงานจริงจังคือสงครามเกาหลีในปี 1950 เมื่อข้ามสมุทรเกาหลีลุกเป็นไฟสหรัฐต้องการฐานกำลังการผลิตและโลจิสติกที่อยู่ใกล้สนามรบญี่ปุ่นซึ่งเริ่มฟื้นตัวกลายเป็นศูนย์กลางผลิตเสบียงอุปกรณ์และบริการซ่อมบำรุงคำสั่งซื้อจากกองทัพอเมริกันหลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมากโรงงานที่เคยว่างงานเริ่มเดินเครื่องอีกครั้งเงินทุนหมุนเวียนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้ญี่ปุ่นสามารถสะสมทุนเรียนรู้เทคโนโลยีและสร้างเครือข่ายอุตสาหกรรมโดยไม่ต้องลงทุนจากศูนย์ด้วยตัวเองทั้งหมดสงครามที่ญี่ปุ่นไม่ได้เข้าร่วมโดยตรงกลับกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจแต่ปัจจัยภายนอกเพียงอย่างเดียวไม่สามารถอธิบายการเติบโตที่ยาวนานหลายทศวรรษได้หัวใจสำคัญอยู่ที่วิธีที่รัฐและภาคเอกชนทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมเลือกสาขาที่ควรได้รับการสนับสนุนเช่นเหล็กกล้ายานยนต์อิเล็กทรอนิกส์และเคมีภัณฑ์รัฐให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำควบคุมการนำเข้าเพื่อปกป้องตลาดภายในและสนับสนุนการส่งออกไปยังต่างประเทศความสำเร็จของญี่ปุ่นไม่ได้เกิดจากบริษัทเดียวแต่มันเกิดจากทั้งระบบช่วยกันดันขึ้นมาบริษัทใหญ่ธนาคารและโรงงานจำนวนมากเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายเดียวทำให้ทุกคนมีผลประโยชน์ร่วมกันผลก็คือบริษัทญี่ปุ่นไม่ต้องกังวลกับกำไรระยะสั้นพวกเขาสามารถทุ่มเงินไปกับการพัฒนาเทคโนโลยีโรงงานและการวิจัยในระยะยาวได้อย่างเต็มที่ในโรงงานเองก็เกิดการปฏิวัติวิธีผลิตอย่างบริษัทโตโยต้าเริ่มใช้แนวคิดที่เรียกว่า just in time ผลิตของเท่าที่จำเป็นในเวลาที่จำเป็นไม่กองของไว้เต็มโกดังและใช้แนวคิดไคเซ็นหรือการปรับปรุงเล็กๆอย่างต่อเนื่องทุกวันทุกขั้นตอนวิธีคิดนี้ทำให้โรงงานญี่ปุ่นทำงานได้เร็วขึ้นประหยัดขึ้นและคุณภาพดีขึ้นจนบริษัททั่วโลกต้องมาศึกษาวิธีการผลิตแบบญี่ปุ่นในขณะเดียวกันบริษัทเล็กๆหลังสงครามอย่างโซนี่ก็เริ่มสร้างชื่อจากสินค้าอิเล็กทรอนิกส์วิทยุทรานซิสเตอร์และเครื่องเล่นเพลงโทรทัศน์จากญี่ปุ่นเริ่มบุกตลาดโลกและค่อยๆเปลี่ยนความหมายของคำว่า Made in Japanจากสินค้าราคาถูกให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของคุณภาพและเทคโนโลยีเพียงไม่กี่สิบปีหลังสงครามรถยนต์ญี่ปุ่นเครื่องใช้ไฟฟ้าญี่ปุ่นและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จากญี่ปุ่นก็เริ่มปรากฏแทบทุกที่ในโลกประเทศที่ครั้งหนึ่งเคยพังพินาศกลายเป็นหนึ่งในเครื่องจักรอุตสาหกรรมที่ทรงพลังที่สุดของโลกอีกปัจจัยที่มักถูกมองข้ามคือการลงทุนในมนุษย์ญี่ปุ่นหลังสงครามให้ความสำคัญอย่างมากกับการศึกษาเน้นวิทยาศาสตร์วิศวกรรมความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยกับภาคเอกชนช่วยให้เทคโนโลยีถูกพัฒนาและนำไปใช้จริงอย่างรวดเร็วระบบการจ้างงานตลอดชีวิตในบริษัทใหญ่สร้างความมั่นคงให้แรงงานและส่งเสริมการถ่ายทอดทักษะจากรุ่นสู่รุ่นสิ่งเหล่านี้สร้างฐานกำลังคนที่มีวินัยและประสิทธิภาพสูงนอกจากนี้การที่ญี่ปุ่นมีข้อจำกัดทางทหารตามรัฐธรรมนูญใหม่กลับกลายเป็นข้อได้เปรียบในเชิงเศรษฐกิจ
ในขณะที่มหาอำนาจอื่นต้องใช้งบประมาณจำนวนมหาศาลไปกับกองทัพญี่ปุ่นสามารถจัดสรรทรัพยากรไปสู่โครงสร้างพื้นฐานการวิจัยและการพัฒนาได้มากกว่าการสร้างเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงชินคันเซ็นในปี 1964 ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีแต่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศที่กำลังมุ่งหน้าไปข้างหน้าอย่างมั่นใจการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกโตเกียวในปีเดียวกันยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ของคนญี่ปุ่นในฐานะประเทศที่ฟื้นตัวเต็มที่และพร้อมที่จะแข่งขันบนเวทีโลกในช่วงทศวรรษปี 1960 ถึง 80 เศรษฐกิจญี่ปุ่นเติบโตในอัตราที่สูงอย่างต่อเนื่องเมืองขยายตัวและทันสมัยขึ้นญี่ปุ่นไม่ได้เพียงแค่ผลิตสินค้าแต่ผลิตมาตรฐานใหม่ของคุณภาพและประสิทธิภาพและในช่วงปลายทศวรรษปี 1980 ญี่ปุ่นกลายเป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับ 2 ของโลกรองจากสหรัฐเท่านั้นแต่ถ้ามองลึกลงไปมันไม่ใช่ปาฏิหาริย์มันคือผลลัพธ์ของเงื่อนไขหลายประการที่มาบรรจบกันความพ่ายแพ้ที่บังคับให้ต้องเริ่มต้นใหม่การสนับสนุนและตลาดจากสหรัฐในช่วงสงครามเย็นโครงสร้างรัฐที่มีบทบาทกำหนดยุทธศาสตร์การร่วมมือระหว่างรัฐกับเอกชนการลงทุนในทรัพยากรมนุษย์และวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นประสิทธิภาพทั้งหมดทำงานร่วมกันในช่วงเวลาที่เหมาะสมญี่ปุ่นไม่ได้เลือกเส้นทางนี้เพราะมันง่ายแต่เพราะมันเป็นทางรอดเดียวที่เหลืออยู่เมื่อมองย้อนกลับไปภาพของญี่ปุ่นหลังสงครามจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการฟื้นตัวแต่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนทิศทางอย่างเด็ดขาดจากจักรวรรดิทหารสู่รัฐอุตสาหกรรมจากการขยายอำนาจด้วยกำลังสู่การแข่งขันด้วยคุณภาพและเทคโนโลยีการพ่ายแพ้ที่ดูเหมือนจุดจบกลายเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ประเทศต้องทบทวนตัวเองอย่างลึกซึ้งและสร้างระบบใหม่ที่สอดคล้องกับโลกหลังสงครามและนั่นอาจเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ว่าบางครั้งการล่มสลายไม่ได้เป็นจุดสิ้นสุดของอำนาจแต่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอำนาจรูปแบบใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม